วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมวิโรจน์ Landstorm นะครับเช่นเคยครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับขั้นตอนของการติดตั้งในรถรุ่นต่างๆนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นรุ่นของ Ford Everest นะครับซึ่งคันนี้มีคันพิเศษอย่างก็คือว่าคันนี้เป็นรถใหม่จะเรียกว่าป้ายแดงก็ยังไม่ได้นะเพราะป้ายก็ยังไม่ออกเลยเจ้าของเนี่ยสไลด์มาจากทางใต้จากสงขลานะครับเพื่อขึ้นมาเซ็ตช่วงล่างโชคแล้วก็เปลี่ยนล้อแล้วก็จบด้วยขั้นตอนของการติดตั้งเบรกเราจะตามมาดูกันนะว่าชุดเบรกของคันนี้ในล้อ20เนี่ยลูกค้าอยากได้เต็มล้อเนี่ยจะเป็นจานในขนาดไหนแล้วคาลิปเปอร์จะเป็นทรงไหนอย่างไรเรามาตามชมกันครับครับก็เสร็จสิ้นการวิ่งทดสอบในรุ่นของ Ford Everest ไปที่เรียบร้อยนะครับกับชุดคาลิปเปอร์ AMG หน้า6หลัง4นะครับกับจานบิ๊กไซส์400มิลลิเมตรนะครับในล้อ20เรียกว่าเต็มกันสุดๆเลยแล้วก็ระบบเบรกดีมากบวกกับช่วงล่างที่รถคันนี้เซตมาเป็นอย่างดีนะครับด้วยความที่ว่าเบรกกับโชคเนี่ยสัมพันธ์กันทำให้การเบรกเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆจะบอกว่าอยากให้เพื่อนๆทุกชนให้มีโอกาสอยากให้มาลองคันนี้เลยฟีลลิ่งเยี่ยมแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมเพจของเรานะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีคลิปอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันฝากติดตามชมด้วยครับขอบคุณครับ